พิงค์พอทุกคนคะวันนี้ 26 เมษายนนะคะ ภาพรวมฝนทั่วประเทศมีแนวโน้มลดลงแล้วนะคะ แต่ว่ายังคงมีฝนตกหนักอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ ส่วนพื้นที่อื่นๆ ก็ยังมีอากาศที่ร้อนจัดแล้วก็ฝนตกในบางพื้นที่นะคะ ซึ่งจังหวัดที่เสี่ยงภัยสูงที่ต้องเฝ้าระวังอยู่ ก็จะมีพื้นที่ของภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางนะคะ โดยพื้นที่ภาคเหนืออยู่ที่จังหวัดน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกค่ะ ส่วนพื้นที่ภาคกลางนะคะอยู่ที่จังหวัดลบบุรีแล้วก็สระบุรีค่ะ แต่ว่าที่ต้องกรี๊ดเลยนะคะเพราะว่าล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่งประกาศเตือนภัยพายุฤดูร้อนฉบับใหม่ค่ะจะเข้าไทยมาในวันที่ 28 เมษายนถึงวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะคะ